สวัสดีครับผมมีนนะครับนางสาวธรรมพรทองฤดีครับพี่เป็นลูกสาวคนเดียวของคนจีนที่บ้านพี่เนี่ยมีสมาชิกในบ้านเนาะประมาณ7คนพี่เป็นหลานคนสุดท้องอาม่าเขาอยากได้หลานสาวเพราะเขาแบบก็ชอบแต่งตัวเนาะได้แต่ว่าก็คือไม่ meet expectation ของอาม่าเลยเนาะเขาเคยลองพยายามจะแต่งตัวให้เราไหมมากที่สุดอะไรที่ว่าสวยฉันจะได้ใส่เนาะกระโปรงฟุ้งฟริ้งเนาะสีชมพูแล้วคือญาติเยอะยัวเยียมากก็คือคนจีนพี่มีญาติรวมทั้งสิ้นประมาณ100 คนอันนี้เรื่องจริงซึ่งแบบก็จะมีคนนู้นแต่งคนนู้นบวชคนนั้นตายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็จะไปอีเวนต์บ่อยมากเขาก็จะพยายามให้ฉันใส่ชุดที่เขาซื้อมาแต่ว่ามันก็แบบมีสามารถพี่เริ่มรู้ตัวตั้งแต่ช่วงสมัยอนุบาลเลยว่าแบบว่ามันเริ่มมีอะไรประหลาดรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกแล้วอะดังนั้นก็ไม่แบบแฮปปี้กับการที่จะพูดขะอะไรแบบนี้เนาะพอตอนช่วงประถมประมาณป .6 และชอบเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผู้หญิงแต่ว่าก็โดนเขาหักอกดังเปาะเพราะเขาบอกว่าเราจะคบกับเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะก็เลยงงว่าเอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรอย่างนี้เนาะเป็น period ที่ยากที่สุดเลยอะจริงๆมันมีรากคำศัพท์คำนี้ด้วยเนาะคือ come out of the closet สำหรับอันนี้จะเป็นของคนข้ามเพศเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้ามจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงหรือจากผู้หญิงมาเป็นผู้ชายคนที่ยากที่สุดที่จะยอมรับความเป็นตัวเราก็คือตัวเราเองเนาะซึ่งแบบพี่ใช้เวลาคุยกับตัวเองแบบเป็นปีเลยอะ make sure ชอบเพื่อนผู้หญิงคนนั้นอยู่3 ปีจนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชอบอย่างนั้นแล้วมันไม่ได้ชอบเพราะฉันสนุกที่อยู่กับเธอแต่ฉันชอบเธอ สิ่งแรกที่ทำเนาะทุกคนเบสิกคิดว่าทำเลยเสิร์ช Google จ้ะ ตอนแรกเข้าใจว่าเลเบลตัวเองก็เป็นทอมแต่แบบว่าทอมกับทรานส์เนี่ยจะมีความต่างก็คือทอมเขารู้สึกว่าเขายังแฮปปี้กับร่างกายเขาอยู่ดังนั้นเขาไม่ต้องการที่จะให้เสียงเขาเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรประมาณนั้นอ่ะก็ยังแฮปปี้กับความเป็นผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยแต่พี่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วก็แบบแล้วกูเป็นไรวะหรือกูเป็นบ้าเนาะซึ่งก็ไปเสิร์ชเป็นอะไรชอบผู้หญิงเนาะจริงๆในช่วงนั้นเนาะเขาก็บอกว่าการที่ชอบเพศเดียวกันหรืออะไรแบบนี้มันก็เป็นโรควิกลจริตรูปแบบหนึ่งซึ่งกูก็เป็นเครียดเลยดีนี้เนาะพอถึงพีเรียดนั้นคนแรกที่พี่ตัดสินใจที่จะบอกก็คือป้าตอนนั้นบอกว่าเนี่ยป้าหนูชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยคนจีนอายุ50กว่าคิดว่าคำตอบของเขาคืออะไรป้าบอกดีแล้วนี่ป้าก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันเนาะมันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้อย่างนั้นตอนนั้นร้องไห้หนักมากเพราะว่ากลัวสิ่งที่ยากที่สุดคือการนอกจากยอมรับตัวเองแล้วคือการที่ให้คนที่เรารักเขาโอเคกับความเป็นเราอะป้าเขาบอกว่ามีโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่สีดำกับสีขาวแต่มันมีอีกหลายสีซึ่งมินสามารถเป็นสีเหล่านั้นที่แต่งเติมสีสันให้กับโลกใบนี้ได้แล้วอีกคนหนึ่งที่เป็นด่านหินที่สุดเลยกลับกลายเป็นว่าอาม่าเนี่ยที่อายุตอนนั้น70กว่าแกก็บอกว่าอ้าวมึงเพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ยอ้าวเขารู้มาตั้งนานแล้วแต่เขาแค่แบบเมื่อไหร่เราถึงจะยอมรับความเป็นตัวเราได้สักทีจริงๆเขาก็ accept ใน decision ของเราเนาะแต่คนหนึ่งที่ไม่ยอมแม่บอกว่าถ้าหนูเป็นอย่างนี้นะเราตัดแม่ตัดลูกกันเถอะเพราะเขารู้สึกว่าเขาตอนนั้นเขาไม่ได้พูดว่าเพราะอะไรเนาะแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วก็เลยบอกว่าได้ก็หนูไม่เรียกแม่แล้วนะ แย่ปะ แต่ว่าแปลกไหมคนที่ไปเคลียร์ความคิดแม่เนาะก็คืออาม่าและสมาชิกในบ้านที่เป็นคนจีนและแก่งงปะเขาพูดแค่อย่างเดียวเลยเขารักที่เราเป็นเราไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความสุขนั่นก็เพียงพอแหละส่วนเรื่องสังคมช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีเนาะซึ่งพี่ใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีกว่าที่จะคุยกับแม่เรื่องนี้ได้จริงๆว่าแบบไม่ใช่ลูกสาวแต่เป็นลูกชายเขาประมาณนี้พอคุยกับทุกคนเสร็จปุ๊บแล้วเรายังไงต่อเราก็เกาหัวต่อว่าเอายังไงดี เพราะตอนนั้นทั้งหมดเหตุการณ์นี้เกิดกับเด็กวัย10 ขวบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แฮปปี้กับร่างเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราเห็นตัวเองในกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนเนี้ยแล้วมันก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงทางสรีระเริ่มมีหน้าอกเริ่มเป็นประจำเดือนทีนี้เครียดหนักมากแบบเครียดจริงๆไม่รู้จะคิดยังไงเลยแล้วบังเอิญไปเจอสารคดีหนึ่งของคุณโทมัสเบ็ตตี้เขาระบุว่าตัวเองเป็นผู้ชายคนแรกในโลกที่ท้องได้ด้วยความสงสัยเฉยๆก็เลยไปนั่งดูสารคดีสรุปก็เลยรู้จักคำว่า FTM หรือว่า Female to Male เขาเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนนั่นเองแต่ว่าปัจจุบันเขาก็เป็นผู้ชายไปแล้วพี่ก็เลยแบบเอ้ามัน
มันมีแบบนี้ด้วยเลยเนาะพอได้คีย์เวิร์ดนี้มาเนาะ FTM ก็เลยได้เวลาทำรีเสิร์ชใน YouTube ด้วยใน Google ด้วยเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรหรอกภาษาไทยยังไม่ต้องไปหวังเลยก็เลยต้องเสิร์ชเป็นอังกฤษอย่างเดียวทีนี้ก็รู้ตัวแล้วว่าอ๋อฉันเรียกสิ่งนี้ว่าผู้ชายข้ามเพศเวลาใครถามว่าเป็นทอมหรอก็บอกว่าเปล่าไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้ชายข้ามเพศซึ่งทุกคนก็ทำหน้าตา question mark เลย อะไรวะแปลว่าอะไรวะเนาะซึ่งที่บ้านก็ question mark กันทุกคนเลยนะแต่มีคนเดียวก็คือป้าเนี่ยที่แบบอ๋อเหรอมันเรียกอย่างนี้ใช่ไหมหนูต้องการให้มันอ๋อคือเวลาเราเรียกคุณเนี่ยเลเบลคุณอะต้องใช้ he ใช่ไหมไม่ใช้ she เนาะแล้วทีเนี้ยพอถึงช่วงเวลาที่อายุ14ประมาณ14-15ประมาณเนี้ยก็เกิดคลินิกหนึ่งขึ้นมาเป็นของโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นคลินิกพิเศษชื่อว่าคลินิก Gen V ต้องเข้าใจก่อนว่าการข้ามเพศเนี่ยสำหรับผู้ชายข้ามเพศในไทยตอนนั้นอะใหม่มากจริงๆแล้วพอไปที่คลินิกเนาะก็กลายเป็นคนไข้ผู้ชายข้ามเพศคนแรกที่อายุน้อยที่สุดในตอนนั้น ข้อดีของการที่เริ่มเร็วมันคืออะไรคะ หมอยังบอกว่ามาช้าเลยนะเพราะจริงๆแล้วว่าอายุ15มันคือการเข้าสู่วัยรุ่นของเพศหญิงไปแล้วนะดังนั้นฉันก็มีหน้าอกไปแล้วมีประจำเดือนไปแล้วดังนั้นถ้าอยากจะข้ามแบบ fully จริงๆอ่ะเราจะเทคฮอร์โมนอย่างเดียวไม่ได้แต่เราจะต้องมีการ surgery เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะซึ่งถ้าสมมติมาตั้งแต่อายุประมาณ10-11แล้วรู้ตัวและเอาแน่เอานอนจริงๆนะสามารถกินยาหรือว่าฉีดยาเพื่อบล็อกไม่ให้ตัวเองเข้าสู่วัยรุ่นของผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วสามารถใส่ฮอร์โมนของเพศตรงข้ามไปก็จะเติบโตแบบเพศนั้นไปเลยโปรเซสของการแบบพอเริ่มไปหาหมอแล้วเราต้องทำอะไรบ้างมันจะมี physically กับ mentally เนาะ physically คือเราจะต้องไปตรวจมวลกระดูกเพราะว่าเราต้องรู้เรื่องหนึ่งว่าคนที่ฉีดฮอร์โมนเข้าไปมันสังเคราะห์เนาะมันจะทำให้กระดูกของเขาบางถ้ามวลกระดูกของเขาไม่แข็งแรงพอมันจะหักทั้งตัวดังนั้นก็อาจจะมีบางคนที่ไม่สามารถเทคได้เนาะแล้วก็ต้องดูโดสอายุด้วยว่าตอนนี้เท่าไหร่นะแล้วก็ไปคุยกับหมอจิตแพทย์ซึ่งอายุไม่ถึง18ก็ต้องเอาพ่อไปด้วยเอาแม่ไปด้วยทีนี้เขาก็ถามเนาะเขาก็ถามแบบใช้ชีวิตเป็นยังไงมาบ้างคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการข้ามเพศอยู่แบบผู้ชายมากี่ปีเคยมีแฟนไหมแฟนผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเรื่องนี้ขออธิบายหน่อยละกันเนาะแฟนผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญนะแต่เขาแค่ต้องการแบบดู interest ของเราเท่านั้นเองว่าเราแบบเข้าใจ sexuality เนาะ gender กับรสนิยมเพราะจริงๆการที่เราเป็นผู้ชายข้ามเพศหรือเป็นผู้หญิงข้ามเพศหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ยเราสามารถจะชอบเพศไหนก็ได้นะอันนั้นเรียกว่ารสนิยมไม่ใช่เพศสภาพต้องแยกกันเนาะทีนี้หลังจากสัมภาษณ์เสร็จเขาก็ไปเรียกพ่อฉันมาสัมภาษณ์นะเพื่อยืนยันว่าอันเนี้ยจริงไหม คอนเฟิร์มป่ะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่คอนเซนต์ไหมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่รู้ตัวว่าเป็นคนโชคดีอะที่แบบถ้าป้าไม่เซย์เยสมันก็ไม่มีวันเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ถึง18เนาะซึ่งมันมีคนไม่เซย์เยสด้วยนะลูกเขาก็ต้องรอถึง18แล้วมาเองอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็แบบป้าก็เซย์เยสเนาะเขาถามว่าคุณพ่อคิดยังไงกับลูกจะข้ามเพศหรือคิดว่าสังคมจะคิดยังไงโอ้เป็นคำถามที่ดีมากเพราะคำถามนี้มันทำให้ผู้ปกครองคอนเซนต์หรือไม่คอนเซนต์ได้เลยใช่ปะยินยอมไหมอะป้าบอกว่าช่างหัวสังคมก็สิครับถ้าลูกผมมีความสุขก็พอแล้วฉีดไป50 ml ไม่รู้สึกอะไรเลย ประจำเดือนเริ่มไม่มาร่างกายเริ่มเปลี่ยนและ mentally ก็เริ่มแย่ลงทัศนคติมันสำคัญมากจริงๆกับการใช้ชีวิตอ่ะก็โทรไปบอกป้าว่าป้าหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไม่อยู่แล้ว